ไม่มีอะไรทำเลยเนี่ยเฮ้ยฉันนอนหลับดีกว่าเนี่ยอุตส่าห์เข้ามาเล่นการ์ตูนแคทได้นะนี่โหนานนั้นเนี่ยแล้วช้าโอเคนะทุกคนเข้ามาหนังการ์ตูนแคทอะนานมากการ์ตูนแคทนี่เข้ามานานมากเน็ตช้าเดี๋ยวนะเล่นเกมดีกว่าโอ้รู้สึกว่าฉันได้ยินเสียงนะอาแค่นะเฮ้ยเดี๋ยวแมวเฮ้ยได้เสียงเหมือนแมวร้องดูทีวีดีกว่าวาลิงโอ้สนุกจังรู้สึกโอ้โหมาหาพังดีกว่าพังทีวีดีกว่าเฮ้ยได้เสียงหน้าประตูเอาออกมาฟังแล้วโอ้เด็กผู้ที่โชคดีฮัลโหลข้าคือการ์ตูนแคทเฮ้ยอย่าฆ่าฉันเลยได้ไหม ไม่ได้ มาประสบสิ่ง